10 ประโยคที่ทำให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้น 1. ช่างมัน 2. เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 3. เลือกมองในด้านบวกด้านที่ดี 4. ขอบคุณสิ่งที่มีในชีวิต 5. ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง 6. อยู่กับปัจจุบันดีที่สุด 7. ปล่อยวางบ้างชีวิตก็เบามากขึ้น 8. ทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะ 9. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอมันคือบทเรียนที่มีค่า 10. ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ